เมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับคุณก็เห็นมัวแต่คิดว่าจะทำยังไงจะหาวิธีไหนเพื่อที่จะมาแก้เคล็ดเรื่องแต่งงานของลูกอ่ะคุณไม่สงสารฉันบ้างเหรอนิ่มผมไม่สงสารคุณนะแต่ผมสงสารลูกๆมากกว่าที่ถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำคุณน่ะเลิกกดขี่พวกเราสักทีบ้านเราเนี่ยอยู่กันแบบประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการจากคุณคุณคิดจะแข่งข้อกับฉันเหรอพ่อสู้จะสู้ฉันเหรอใช่ผมจะสู้เพื่อลูกๆคุณจะสู้ฉันเหรอคุณจะขัดคำสั่งฉันเหรอไม่กล้าสู้ฉันเหรอเหตุผลเนี่ยเหตุผลของฉันคือทุกคนต้องฟังคำสั่งฉันใช่ทุกคนจะฟังคำสั่งคุณแต่คุณควรฟังคนอื่นบ้างใช่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะใช่คุณมีคำสั่งมาใช่แต่อยู่บนเหตุและผลหรือเปล่าใช่และสิ่งที่ฉันทำมันไม่มีเหตุผลตรงไหนฮะฉันทำเพื่อทุกคนเนี่ยคุณอย่าบอกว่าทำเพื่อทุกคนเลยคุณทำเพื่อตัวคุณคนเดียวคุณทำบนพื้นฐานความสุขของคุณไม่ใช่ความสุขของคนอื่นที่คุณอยากได้สมบัติจากพ่อแม่เพราะคุณกลัวว่าพี่น้องจะมีมากกว่าคุณคุณกลัวถูกเหยียดหยามคุณกลัวมองว่าต่ำกว่าไงฉันไม่ใช่คุณนะที่จะยอมให้ใครมากดมาดูถูกได้อ่ะโดยเฉพาะพี่ใหญ่กับพี่พงษ์ฉันต้องมีมากกว่าพวกมันสองคนมันได้เริ่มดูถูกฉันนิ่มตั้งแต่ผมแต่งงานกับคุณมาผมไม่เคยเห็นใครดูถูกคุณเลยนอกจากตัวและใจของคุณเองที่คิดว่ามีน้อยกว่าและต่ำกว่าคุณอย่าเอาปมชีวิตของคุณเนี่ยมายัดเยียดลูกๆให้ต้องรับผิดชอบได้ไหมทำไมพวกมันเป็นลูกฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะยัดเยียดอะไรก็ได้ฉันเลี้ยงมันมาฉันเหนื่อยถึงเวลาที่มันสองคนต้องทดแทนบุญคุณฉันทำสิ่งที่ฉันต้องการถ้าผมรู้ว่าคุณมีลูกแล้วอยากให้ลูกโตขึ้นมาเพื่อทดแทนบุญคุณคุณผมไม่ยอมให้คุณมีหรอกพ่อแม่ที่ไหนก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละแต่ไม่ใช่ผมอยากมีลูกเพราะผมรักคุณผมอยากให้ลูกเป็นตัวแทนความรักของเราช่วยกันดูแลช่วยกันเลี้ยงแล้วรอในวันที่เขาโตขึ้นมาแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพ่ออย่างผมคิดได้แค่นี้แหละคุณลองมองดูรอบๆตัวคุณดูสิเราอยู่บ้านหลังเดียวกันมีใครสักคนหนึ่งไหมที่ยืนอยู่ข้างคุณน่ะความอดทนของคนเราเนี่ยมันมีจำกัดนะผมไม่อยากให้ถึงวันนั้นวันที่ผมกับลูกเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกคุณครูจะทิ้งฉันเหรอผมไม่ได้ครูคุณครูจะทิ้งฉันใช่ไ